คนติดตามมาเพื่อเขา And then 12 foreign vines. In Isaiah 17:10, we read a mysterious prophecy. แล้วในพระธรรมอิสยาห์ก็ได้พูดว่าและปลูกเขาคุณจากต่างแดน You can read the whole verse. จากทุกคนครับเราได้หลงลืมพระเจ้าองค์ผู้ช่วยให้รอดของเจ้าไม่นึกถึงพระศิลาผู้เป็นป้องกันของเจ้าฉะนั้นถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะปลูกพืชพันธุ์ดีสุดและปลูกเองเขาคงจากต่างแดน Why should they bring foreign vines to Israel? ทำไมเขาต้องนำเขาคงจากต่างแดนมา Today we know the answer. ตอนนี้เรารู้แล้ว Because there was no good wine in Palestine. They had to bring them from France and afterward from California. เพราะว่าตอนแรกเลยไม่มีเถาวัลย์ดีในปาเลสไตน์เขาต้องนำเข้ามาจากฝรั่งเศสแล้วก็จากแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา And point 13, atheism and socialism. Atheism is ideology, not the way of God, and socialism is Marxism. ลักษณะของสังคมนิยมและก็ลัทธิที่ไม่ใช่ในประชาชน The first Jews who came from Russia were many of them did not believe in God, and they were Marxists. ชาวที่กลับมาจากรัสเซียนั้นมีกลุ่มใหญ่ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าก็ชื่นชมในลัทธิสังคมนิยม They did not come in order to fulfill biblical prophecy. พวกเขาไม่ได้กลับมายังเดียวเพื่อให้เติมเต็มคำพยากรณ์นั้น They just wanted a political solution for the Jewish problem. เขาอยากจะหาทางออกทางการเมืองนั่นเอง And then they tried to build up the agriculture in the desert land. พวกเขาพยายามจะสร้างการทำกิจกรรมในดินแดนทะเลทราย And here God says exactly, because thou hast forgotten the God of thy salvation. แต่พระองค์ทรงพระเจ้าทรงบอกชัดเจนว่าเจ้าได้หลงลืมพระเจ้าองค์พระพุทธเจ้าให้รอดของเจ้า But it's interesting to see that God can fulfill His prophecy also by people who do not believe in God. ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ว่าพระองค์ก็ทรงสามารถเติมเต็มพระสัญญาของพระองค์ได้ด้วยกระทั่งคนที่ไม่เชื่อในพระองค์ God is sovereign over the world, and all His plans will be fulfilled. พระองค์ทรงดูแลโลกนี้แล้วก็ทรัพยากรแผ่การพระองค์นั้นจะรับการเติมเต็ม So you see here, we believe in a God who holds the whole world in His hands. เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าพระองค์เจ้าของเราเนี่ยทรงทำโลกนี้ไว้ในมือของพระองค์ This is precious because so I can see that also my personal life is in the hand of this eternal God who holds the whole world history in His hands. ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเราจะเห็นว่าพระเจ้าองค์เดียวกันเนี่ยดูแลชีวิตเราพระเจ้าองค์ที่ดูแลทั้งโลกเนี่ยก็ดูแลชีวิตเราด้วย And Jesus Christ says that nobody can take the believers out of His hands. We are sure and secure in His hands. แล้วพระเยซูทรงบอกว่าไม่มีใครที่สามารถเอาลูกของเราออกจากมือของพระองค์ได้ And then 14, the desert shall blossom. ข้อที่14ครับทะเลทรายจะรับการฟื้นฟู Read Ezekiel 36-34. ทำสิเคียวบทที่2นะครับการเพาะปลูกแทนที่จะถูกทิ้งร้างต่อหน้าคนทั้งปวงที่ผ่านไปมาคนทั้งหลายจะกล่าวว่าดินแดนแห่งนี้ถูกทิ้งร้างกลับเป็นเหมือนส่วนเอเดนเมืองต่างๆซึ่งเป็นซากปรักหักพังถูกทิ้งร้างและทำให้ย่อยยับหมดที่บัดนี้มีปราการเข้มแข็งและมีผู้คนอาศัยอยู่ Israel is now also producing many flowers for agriculture. ตอนนี้อิสราเอลก็มีการปลูกดอกไม้หลายอย่างนะครับ And is exporting flowers into the world. แล้วก็เป็นประเทศที่ส่งออกดอกไม้ไปยังประเทศต่างทั่วโลกด้วย It is now like the garden of God. กลายเป็นเหมือนเป็นสวนเอเดนของพระเจ้า Now I have spoken nearly 1 hour. ตอนนี้ผมพูดแล้วประมาณ1 ชั่วโมง
and it's not possible to continue this way up to 4 o'clock. แล้วก็คงไม่สามารถที่จะไปเรื่อยจนถึง4 โมงได้ So I will make a musical interruption. ผมจะมีการขั้นเวลาในการเสียงด้วยเสียงเพลงครับ I will play you my rhapsody of the Israeli national hymn anthem. ผมจะบรรเลงเพลงของเพลงชาติของอิสราเอลให้ฟังครับ In the beginning, you hear the national hymn, and then I make variations of this melody. ตอนแรกท่านจะได้ฟังเป็นทีมของชาติอิสราเอลนะครับแล้วก็ผมจะปรับเปลี่ยนทำนองเป็นฉบับไปเรื่อยๆ in the manner of Russian music from where the Jews came from in the beginning. มีรากฐานจากที่ทางฝั่งรัสเซียครับซึ่งชาวยิวส่วนมากใส่อยู่ตอนช่วงแรกๆ The text of the anthem says, "As long there is in the Jewish heart a longing to go back to Jerusalem." เรื่องเพลงความหมายของเพลงคือว่าตราบใดที่ชาวยิวในสิ่งความปรารถนาจะกลับสู่แผ่นดินแม่ There is still hope that one day, after 2,000 years, we will be a free people in our land. ยังมีความหวังเสมอว่าหลังจาก2,000 ปีผ่านไปแล้วเราสักวันหนึ่งชาวยิวสักวันหนึ่งจะได้กลับเป็นชนชาติซึ่งมีอิสรภาพเอกภาพในแดนของตัวเอง So in this rhapsody you will hear the whole history of Israel in the past 2,000 years. จากบทเพลงของบรรเลงต่อไปนี้ท่านอาจจะรับรู้ถึงประวัติศาสตร์ตลอด 2,000 ปีของชนชาติยิว All the persecutions and the hate against the Jews. ทั้งการโดนประหารการสังหารมากมายทั้งความเกลียดชังของชาวยิว But all the hopes and the promises that one day should be fulfilled. รวมทั้งความหวังและความมั่นใจสัญญาซึ่งวันหนึ่งจะการเติมเต็ม And eventually the fulfillment in our time. และก็จริงแล้วมันมีการเติมเต็มไปแล้วมากมายในช่วงเวลาของมัน We will hear everything. ถ้าได้รับฟังทุกอย่างครับจะกดเลย เ
For refresh ขอว่าจะรับความสดชื่นเข้ามาแล้วครับ I am. ผมสดชื่นมากเลย Because when playing, I use all the parts of the mind, and it really is different to continue. เพราะว่าตอนที่ผมเล่นผมได้ใช้ทุกส่วนของความคิดทำให้ผมสดชื่นแล้วก็ต่อไปได้ So we go on 15. ครับเรามาต่อข้อที่ 15 นะครับ Founding the statehood of Israel, May 14, 1948. ครับผมการประกาศเอกภาพครับและเอกราชของประเทศอิสราเอลครับผมเมื่อพฤษภาคมวันที่14พฤษภาคมปี 1948 In these first years, when hundreds of thousands of Jews came back to the land of Israel, ในปีแรกซึ่งมีชาวยิวเป็นพันคนที่กลับมายังดินแดนอิสราเอลนะครับ they had still no statehood. ยังไม่ได้เป็นรัฐนะครับไม่มีเอกราชชัดเจน The land was called Palestine, ยังเป็นดินแดนที่ถูกเรียกว่าปาเลสไตน์อยู่ but the prophet said that they should have their own statehood again. แต่คำพยากรณ์เขาบอกว่าเขาก็จะมีเอกราชอีกครั้งหนึ่ง And on May 14, 1948, Israel could found their modern statehood. แล้วก็ในวันที่14พฤษภาคมปี 1948 นะครับอิสราเอลก็ประกาศเอกราชอีกครั้งหนึ่ง You see, this was a consequence of the destruction of 6 million Jews in Europe. ทำให้เป็นผลพวงจากการที่มีชาวยิว6 ล้านคนถูกสังหารในยุโรปครับ The Nazis in Europe destroyed this number of Jews. ในการประหารการสังหารด้วยนาซีในยุโรปนะครับ And after this time, Europe was under a shock. หลังจากการในยุโรปนั้นตกใจมากตกตระหนกมาก And when the Arabic world said, no, there will never be a Jewish statehood, แล้วตอนนั้นประเทศในแถบอาหรับก็บอกว่าไม่เราจะไม่ให้มีรัฐเอกราชของยิวอยู่ states in Europe and in America, they said, yes, now that the Jews must have a statehood. แต่ทางด้านชนชาติประเทศในยุโรปกับอเมริกาบอกว่าไม่ชาวยิวต้องมีการเอกราชของตัวเอง Today, it would be impossible. But then it was directly after the destruction of 6 million Jews. ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันแทบเป็นไม่ได้เลยแต่ว่าด้วยแรงผลักดันจากการที่ถูกชาวยิว6 ล้านคนถูกสังหารในช่วงสงครามนั้น Now let's read Isaiah 66. ครับจากพระธรรมอิสยาห์ครับบทที่6 ข้อที่ 8 นะครับใครบ้างเคยได้ยินเรื่องแบบนี้
บ้างเคยเห็นเรื่องเช่นนี้ประเทศหนึ่งจะถือกำเนิดขึ้นภายในวันเดียวหรือชนชาติหนึ่งจะเกิดขึ้นภายในชั่วครู่เดียวได้หรือถึงกระนั้นซีโยนจากท้องไม่ทันไรก็คลอดลูกๆออกมาแล้ว You see, on this very day, Israel had been born as a nation. เห็นได้ว่าจากวันนี้ครับวันที่14 พฤษภาคมปี1944อิสราเอลนั้นเกิดเป็นประเทศหนึ่งภายในวันเดียว Point 16, founding the statehood at time of war. ครับข้อที่16ครับการที่เป็นเอกราชในช่วงเวลาของสงคราม You see, the text says that this day, this birthday of Israel, will be a day of suffering. ครับในพระธรรมกล่าวว่ากระนั้นซีโยนเจ็บท้องและอาการก็คลอดลูกออกมาแล้วประกาศกันว่าเป็นช่วงเวลาที่ประเทศเจ็บปวดแต่ก็เกิดขึ้น And exactly in this time, 9 armies came against Israel to destroy the Jews. ซึ่งในวันเองมีกองทัพ9กองทัพมาล้อมรอบอยู่เพื่อจะทำลายเขา All the countries around Israel came to destroy the Jews. ประเทศต่างๆรอบอิสราเอลนั้นส่งกองทัพมาเพื่อทำลายชนชาติยิว And you see, here you see, as soon as Zion travailed, get the pains of birth giving. This was the day of their statehood. ครับดังนั้นคำแต่ว่าถึงกระนั้นซีโยนเจ็บท้องไม่ทันไรคือเพิ่งคลอดขึ้นแบบอะไรจะคลอดก็ต้องคลอดเร็วเลยเพราะว่าเกิดในช่วงเวลาของวิกฤตการณ์ You see, humanly speaking, it could also be a wonderful day of joy, but it was a time of suffering. ถ้าเกิดมองในความรู้ก็ชื่อว่านะถ้าเกิดประเทศมาเขาจะเป็นว่าที่ลีบิยาเป็นฝ่ายที่สงบสุดแต่ว่าเขาเกิดประเทศมาแล้วท่ามกลางสงครามเลย 17. The conquest of Mount Zion, June 7, 1967. ครับผมข้อที่ถึงผมการครอบครองภูเขาซีโยนนะครับวันที่7 กันยายนปี 1967 ครับ In 1967, the Arab nations around Israel tried to destroy Israel for a second time. ในปีนั้นประเทศต่างๆประชาชาติที่อยู่รอบๆอิสราเอลพยายามจะยกกองทัพมาทำลายอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง Then, in this war, Israel could conquer the Mount Zion, which is the Temple Mount in Jerusalem. แต่ทำให้อิสราเอลสามารถครอบครองเขาซีโยนอีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่งเป็นที่ในกรุงเทพครับ I have to explain you. ครับขออธิบายครับผม In 1947, the United Nations decided the Jews can build up their statehood. ครับในปี 1947 จริงๆแล้วทางด้าน UN สหประชาชาติได้บอกไปว่ายิวได้สามารถตั้งหลักมาได้ But the Temple Mount Zion in eastern Jerusalem should be excluded. แต่ขอให้ยกเว้นเขาซีโยนที่อยู่ในด้านตะวันออกของ This should become an international city. เขาอยากจะเก็บส่วนนี้ไว้ให้เป็นของกลางกับทุกชาติครับผม But in this war, 48-49, the Arabs could conquer Zion, the Temple Mount, and build up a wall through Jerusalem to separate the city. แต่ในสงครามปี 1948 1947 นั้นชนชาวอาหรับนั้นพยายามบุกเข้ามาแล้วสามารถยึดครองเขตนี้ได้แล้วสร้างกำแพงปิดกั้นไว้ But the United Nations had no strength. แต่ขณะนั้นสหประชาชาติได้มีกำลังที่จะต่อต้านได้ And then they let the Jordans take the Temple Mount เขาก็ยอมให้ and hold it for years. โดนยึดไปแล้วก็ถูกครอบครองไว้หลายปี But when the Arabs tried for the second time to destroy Israel, so Israel conquered the Temple Mount. แต่ครั้งที่ซึ่งทางประชาชาติพยายามจะลุกคืบมาตีอิสราเอลปรากฏว่าอิสราเอลนั้นสามารถตีกลับไปได้และสามารถยึดเขาซีโยนได้คืนมา And they destroyed the separating wall and reunited Jerusalem completely. แล้วชาวยิวก็ทำลายกำแพงกั้นนั้นแล้วก็
รวบรวมองค์เจริญเป็นกฎหมายในครั้งหนึ่ง Now you can read the prophecy in Psalm 126. ครับจากพระธรรมสุนีครับบทที่126นะครับเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำเหล่าเฉลยกลับสู่ซิโยนเราก็เหมือนคนที่ฝันไปปากของเราหัวเราะร่าลิ้นของเราขาดบทเพลงความยินดีและประชาชาติทั้งหลายพูดกันว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำการยิ่งใหญ่เพื่อพวกเขาองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำการยิ่งใหญ่เพื่อเราจึงเปลี่ยนล้นด้วยความยินดี You cannot imagine the emotion of that time. เราไม่สามารถคิดถึงอารมณ์ความคลื่นในช่วงนั้นได้ The second destruction war against the Jews was stopped after 6 days. ความพยายามขับสงครามของชาวแบบนั้นถูกหยุดยั้งภายใน6 วัน And now, after 2,000 years, the Temple Mount in Jewish hands. และหลังจาก 2,000 ปีผ่านไปชาวยิวได้ครอบครองเขาซิโยนอีกครั้งหนึ่ง This was a time of joy and singing. มันเป็นเวลาการหัวเราะการสรรเสริญความยินดี And among the nations, people said, it is not possible. After 6 days, all the armies that came against Israel were stopped. แล้วชนชาติอื่นก็ยังงงเลยว่าภายในแค่6 วันเนี่ยชาวยิวว่าชนะชาวอาหรับที่มีจำนวนมากกว่าได้อย่างไร Yes, like we read here. Then they said among the heathen, the Lord hath done great things for them. ครับอย่างเช่นที่ในพระคัมภีร์พูดว่าและประชาชาติทั้งหลายพูดกันว่าองค์พระผู้เป็นเจ้ากระทำการยิ่งใหญ่เพื่อพวกเขา 18. The aim of the enemy is the complete destruction of Israel. ครับข้อที่18นะครับผมเป้าหมายของศัตรูคือการทำลายชนชาติอิสราเอลให้สิ้นไป 3 times the Arab nations tried to destroy completely Israel. ชนชาติอาหรับกลุ่มประเทศอาหรับพยายาม3 ครั้งที่ทำสงครามกับชาวอิสราเอล And now let's read this prophetic Psalm 83. เราอ่านสวีนะครับของบทที่บทที่83นะครับข้าแต่พระเจ้าขออย่าทรงเมินเฉยขออย่าทรงเงียบข้าแต่พระเจ้าขออย่าทรงนิ่งอยู่ขอทรงรู้ว่าศัตรูของพระองค์โกลาหลวุ่นวายเพียงใดบรรดาปฏิบัติของพระองค์เชิดหน้าชูคอแค่ไหนด้วยเล่ห์เทวบาลพวกเขาปกปิดการเล่นงานคนของพระองค์พวกเขาวางแผนจัดการกับผู้ที่พระองค์ทรงทุกข์เราเขาพูดกันว่ามาเถิดให้เรากวาดล้างอิสราเอลให้สิ้นซากจะได้สิ้นชื่อไม่มีใครพูดถึงอีกเลย See, exactly the language they used at that time. นี่เป็นคำพูดซึ่งชาวอาหรับได้พูดจริงๆในยุคของเรา This has never been fulfilled in the past, only in our time. คำแบบนี้ได้ถูกทำให้สมบูรณ์ในยุคของเราเท่านั้นครับ But who are these enemies in the psalm? แต่ใครคือเหล่าสู้เหล่านี้ในทางบดี Let's go on ต่อไปกันต่อนะครับ and read verse 5. ครับผมจำพระธรรมนะครับสวัสดีครับผมข้อบทที่8จากข้อ5ครับพวกเขาพร้อมใจกันวางแผนพวกเขารวมตัวกันเป็นพลิตต่อต้านพระองค์ได้แก่ชาวเอโดมอิสราเอล So, yeah. So here we read that these enemies have made a confederation against God, against God's people. เห็นได้ว่าจากบทมาเป็นนี้เราศัตรูของอิสราเอลนั้นรวมกันเป็นพันธมิตรนะครับ And I have to explain to you, in 1945, at the end of World War II, ผมขออธิบายว่าในปี 1945 ครับหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 6 Arab nations made a confederation called the Arab League. มีกลุ่มประเทศอาหรับ6 ประเทศได้ตั้งกลุ่มกันเป็นประเทศหนึ่งที่เขาชื่อว่าเป็นอาหรับลีกนะครับ League is เป็นกลุ่มประเทศอาหรับ and the aim of this league was to prevent building up the Jewish statehood. แล้วเป้าหมายของกลุ่มอาหรับกลุ่มและของประเทศคือการที่จะต่อต้านไม่ให้ชาวยิวเนี่ยสามารถตั้งประเทศอิสราเอลได้ And
when Jewish statehood became a fact in 48, และขณะที่ประเทศอิสราเอลสามารถผ่านสภาพได้ในปี 1948 นะครับ the aim was to destroy Israeli statehood. เขาเลยเข้าไปทำลายชาติอิสราเอล Today, there are more than 20 countries that are member of the Arab League. ในปัจจุบันได้มีประเทศกลุ่มมุสลิมประมาณ 20 ประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาหรับนี้ครับ But here in the biblical text, we have indications to all the 6 founding nations of the Arab League. แต่ในพระคัมภีร์ก็ได้กล่าวถึงประเทศอาหรับทั้ง6ประเทศอย่างชัดเจน Now you can read the text. ครับผมก็พวกเขารวมตัวเป็นพันธมิตรต่อต้านพระองค์ได้แก่ชาวเอโดมอิสราเอลโมอับและอากาชาวเยบานอัมโมนอามาเลกคริสเตียนและไทรัสก็แม้แต่อัสซีเรียก็ยังเข้ามาสมทบด้วยเพื่อเสริมกำลังลูกหลานของโนเซรา Here you have the names of the former past. นี่เรามีชื่อที่เป็นคนก่อตั้งในแอดีตครับ Take a Bible lexicon, and then you can look up these names and you will find out where these old peoples live. ถ้าเกิดมีคำพีเราจะรู้ว่าชนชาติเหล่านี้ครับมีชื่ออยู่ในบริเวณไหนของอาหรับ So, our point 20 is Jordan, who was one of the founding nations of the Arab League. นั่นคือประเทศจอร์แดนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งในกลุ่มอาหรับ You see, in your lexicon, you will see Edom was a people that lived in the south of today's Jordan. จากที่เรียกว่าตากาซาคือกลุ่มชนชาติเอโดมครับคือกลุ่มชนที่อาศัยในทางตอนใต้ของจอร์แดน Moab in the middle of Jordan, โมอับอาศัยในตอนกลางของประเทศจอร์แดน and Ammon in the north. และกลุ่มชนชาติอามอนที่อยู่ตอนกลางของประเทศจอร์แดน The capital today, Amman, derives its name from the tribal name Ammon. กรุงอามานของจอร์แดนปัจจุบันนั้นมีชื่อตั้งชื่อตามชนชาติอามอนในสมัยก่อน So, the children of Lot, who was of the family of Abraham, was the father of Ammon and Moab. ครับซึ่งโลกนะครับก็คือเป็นพระบุตรของชนชาติโมอับและอามอนครับ So this text is an indication to Jordan. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นการกล่าวถึงประเทศจอร์แดน But then 21, Saudi Arabia and Yemen. ข้อที่21จะกล่าวถึงประเทศซาอุดิอาระเบียและก็เยเมนครับ The text speaks about the Ishmaelites. ในพระคัมภีร์ของพระเจ้าพูดถึงชนชาติอิสราเอลครับ In former time, the Ishmaelite tribes were dwelling in the land that is today the peninsula, the Arabic Peninsula. สมัยก่อนในชนชาติชนเผ่าอิสราเอลนะครับมีถิ่นอาศัยในของอาหรับตอนนี้ครับ And the two nations, Saudi Arabia and Yemen, were founding members of the League. ซึ่งทั้งกลุ่มทั้งประเทศซาอุดิอาระเบียและก็เยเมนก็เป็นผู้ก่อตั้งของประเทศที่ก่อตั้งอิสราเอล 22, Syria. ที่สองประเทศซีเรียครับ We have the term the Hagarenes. เรามีชื่อของชนเผ่าอากาครับผม The Hagarenes were a tribe that dwelled for a time in the south of today's Syria. ชนเผ่าอาคาในสมัยโบราณนั้นอาศัยในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันเป็นทางตอนใต้ของประเทศซีเรีย Syria was also a founding member. ซึ่งซีเรียก็เป็นหนึ่งในประเทศผู้ก่อตั้งกลุ่มก่อตั้ง 23, Lebanon. ข้อที่23ประเทศเลบานอนครับ We have the two city names, Gebal and Tyre. ใช่แล้วนะครับมีการกล่าวถึงชาวเกบาและชาวไทรัม These are two well-known cities in Lebanon. ซึ่งเป็นเมืองซึ่งเป็นที่รู้จักในประเทศเลบานอน Lebanon was also a member of the founding nations. ซึ่งเลบานอนก็เป็นหนึ่งผู้ก่อตั้งกลุ่มชนชาติต่อต้านอยู่ 24, Amalek. ข้อที่4ข้อ
ของชนชาวผิวชนชาติอาราเมกครับ Amalek in former time was a tribe that lived in the Sinai Peninsula. ก็เป็นชนชาติที่อยู่ในแถวบริเวณไซนายของครับ You know that already from the biblical story when the Israelites went out of Egypt, the first nation that came again then were Amalek. ครับเห็นจากพระคัมภีร์เดียวที่ว่าตอนที่อิสราเอลนั้นออกมาจากอียิปต์แล้วก็เดินทางไปชนชาติแรกที่เขาไปต่อสู้และชนะก็คือชนชาติอาราเมกครับ So this is a hint to today's Egypt territory. ซึ่งเป็นบริเวณซึ่งใกล้ชิดกับประเทศอียิปต์ในประเทศปัจจุบันนี้ This was also a founding member. ซึ่งอยู่ก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มที่ต่อต้านชาวยิว 25, the Gaza Strip. ข้อที่25ของการช่องว่างในประเทศกาซาครับ In the Bible text we read of the land of the Philistines. ในพระคัมภีร์ย้อนหลังไว้จะกล่าวถึงชนชาติฟิลิสเตียครับ From all times, this land strip of Gaza along the Mediterranean Sea was the land of the Philistines. ในโบราณนั้นชื่อแถวกาซาซึ่งอยู่ทางทิศทางทะเลครับผมก็เป็นที่อาศัยของชาวฟิลิสเตีย And the Arab League was founded in view of the Palestinians. ซึ่งก็การก่อตั้งกลุ่มซึ่งต่อต้านอยู่ก็เกิดขึ้นที่เองฟิลิสเตียด้วย 26, Iraq. ข้อที่16อิรักครับ Verse 8 speaks about Assur. ในข้อที่8ในพระคัมภีร์จะมีได้กล่าวถึงอัสซีเรียครับผม In the past, Assyria was an empire in the north of today's Iraq. ในสมัยก่อนนั้นอาจจะเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มากในตอนเหนือของอิรัก Iraq was also a founding member. ซึ่งอิรักก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มของเขตต่อต้านอยู่ These were all the founding members. กลุ่มประเทศเราที่กล่าวถึงเป็นผู้ก่อตั้ง Now, 27 and 28 I take together. Flight and exodus of the Jews out of Iraq. ข้อที่27และข้อที่28ขอรวมกันนะครับก็คือการที่ชาวอิสราเอลนั้นออกจากประเทศอิรัก I have to explain to you that in the 20th century there was still a Jewish community in Iraq. ต้องบอกว่าในช่วงต้นศตวรรษนั้นมีชาวยิวในอิรักอยู่นะครับ From the time of the Babylonian captivity, 2,600 years before. เป็นชนชาติที่ยังอยู่เป็นกลุ่มชนที่ยังอยู่ตั้งแต่สมัยที่ยิวและถูกกวาดต้อนไปจากอาณาไปยังบาบิโลนตั้งแต่ประมาณ 2,600 ปีก่อน When the Jews had been brought to Babylonia, ตอนที่ชาวยิวได้ถูกต้อนเฉลิมยังบาบิโลน Babylonia was an empire in the south of today's Iraq. บาบิโลนนั้นเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มากตอนนี้เป็นแผ่นดินที่ตอนนี้เป็นตอนใต้ของอิรักปัจจุบัน In the 20th century, there was a community of still 150,000 Jews in Iraq. ในช่วงตอนต้นของยุคก็จะมีชาวยิวซึ่งอยู่ในอิรักนะครับประมาณ 150,000 คนในช่วงปี 1941 ถึง 1991 But in the time of the Nazis, 1941, ในช่วงที่นาซีมีลุกรานนั้น Iraq was linked to Germany. อิรักก็เคยผ่านพระเวทกับเยอรมัน And they killed many Jews in Baghdad. แล้วก็ได้มีการสังหารชาวยิวมากมายในกรุงบักดาด And then the Jews founded an organization to help to flee out of Iraq. ชาวยิวเพื่อก่อตั้งองค์กรซึ่งจะช่วยให้เหลือชาวยิวในอิรักให้หนีออกมาได้ And so thousands of Jews fled out of Iraq. และมีชาวยิวหลายพันคนนั้นหนีออกจากอิรักได้ And the Iraqi government could not stop this flight. ซึ่งรัฐบาลอิรักเขาไม่สามารถที่จะต่อต้านการหนีหรือว่าจับกุมการหนีครั้งนั้นได้ So in 1950, Iraq changed their politics. ในปี 1950 อิรักก็เลยเปลี่ยนนโยบาย They thought we give the Jews the permission to go out, and then we will finish the problem. ก็เลยให้อิสรภาพการที่จะหนีไปเข้าประเทศได้จบปัญหา And then from 1950 to 52,
more than 100,000 Jews could not flee but go out of Iraq. เพราะฉะนั้นในปีประมาณปี1952ก็มีชาวยิวสามารถออกจากอิรักได้อย่างอิสระ Now in Jeremiah 50, you find a prophecy about Babylonia. ในพระธรรมเยเรมีครับเราจะมีการก็เห็นถึงคำพยากรณ์ถึงการหนีออกจากบาบิโลน In the end times, ในช่วงสิ้นยุค let's read Jeremiah 50 verse 8. ครับพระธรรมเยเรมีครับบทที่50ข้อ8จงหนีจากบาบิโลนจงออกจากดินแดนของชาวบาบิโลนเถิดและจงเป็นเหมือนแพะนำ So you see, first God says, flee out. ครับตอนแรกพระเจ้าว่าจงหนีออกมาจาก But then he says, go forth. แล้วก็เขียนต่อไปว่าจงออกจาก This is going out in an orderly way. ครับเป็นการออกในสองลักษณะ Both happen. เกิดขึ้นทั้งสองอย่าง And when the Gulf War 1991 began, there were nearly no Jews in Iraq. No more Jews. แล้วการเกิดสงครามอ่าวนั้นก็แทบจะไม่มีชาวยิวในอิรักเลย Read also Deuteronomy 6. ทางพระธรรมเยเรมีบทที่50เป็นข้อ6นะครับจงหนีเสียจากท่ามกลางบาบิโลนให้ทุกคนเอาชีวิตของตนรอดเถิดในการลงโทษนั้นเจ้าอย่าถูกตัดออกเลยเพราะนี่เป็นเวลาแก้แค้นแห่งพระเจ้าเป็นการซึ่งพระองค์ทรงตอบสนอง You see also flee out. ใช้ว่าใช้คำของเขาที่ว่าจงหนีเสีย This has never been fulfilled in the past. คำแปลตอนนี้ไม่เคยได้รับการเติมเต็มในอดีต Because when the Jews in the past came out from the Babylonian captivity, they did not flee. เพราะสมัยก่อนที่ชาวยิวออกจากบริบทสมัยก่อนนั้นไม่ใช่การหนีนะครับแค่ออกมาเฉย At that time they could go out because the Persians conquered Babylonia. ๆเพราะนั้นเป็นการที่สามารถออกมาได้เพราะว่ามีกษัตริย์เปอร์เซียคนหนึ่งไปครอบครองบาบิโลนโดยปล่อยให้ยิวสามารถกลับบ้านได้ But here we read that they should flee out before a conquest will come on Babylonia. ที่เห็นเลยว่าในพระคัมภีร์บอกว่าจงหนีเสียก่อนที่จะมีให้ยิวมาครอบครองบาบิโลน So this is 29. Flight and exodus before the catastrophe over Iraq. ข้อการที่หนีออกมาจากอิรักก่อนที่เกิดสงคราม Because the text says, be not cut off in her iniquity, for this is the time of the Lord's vengeance. เพราะพระคัมภีร์กล่าวว่าเจ้าอย่าถูกตัดออกเลยเพราะนี่เป็นเวลาแก้แค้นแห่งพระเจ้า And you see in 1991, this terrible Gulf War came over Iraq. ครับในปี1991มีสงครามอ่าวซึ่งทำให้อิรักนั้นเข้าสู่ภาวะสงคราม But the Jews could flee out before. แต่ชนชาติยิวก็สามารถหนีออกมาได้ก่อนที่เกิดสงครามนั้น 30, an army from the end of the world. ข้อ30ครับผมกองทัพจากทั่วโลก In Isaiah 13, we have also a prophecy about Babylonia in the end times. ในพระธรรมชียาพระพุทธศาสนาเขาก็มีการกล่าวถึงบาบิโลนในช่วงสิ้นยุค And we read in verse 4 at the end. ครับเราจะอ่านข้อ4ครับพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงกรีธาทัพมาเพื่อทำศึกพวกเขามาจากดินแดนไกลโพ้นจากสุดขอบฟ้าคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระพิโรธของพระองค์เพื่อทำลายดินแดนทั้งหมด In all, more than 40 countries, their armies from all the continents of the world came against Iraq in 1991. ในสงครามอิรักนั้นก็มีประเทศผู้เข้าร่วมต่อต้านอิรักประมาณ40ประเทศจากทั่วโลก But the most important country was from a faraway country. แต่ประเทศที่มีความสำคัญที่สุดมาจากประเทศที่ห่างไกลมากๆกองทัพของเขาที่สุดคือชื่อ Because most soldiers, most troops came from the United States. เพราะว่ากองทัพทหารส่วนใหญ่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา And you see, this is also from the end of the world, when you see Israel in the center. ครับซึ่งเกิดจากวิธีการท
ทีก็เกิดเราเสียเป็นศูนย์กลางครับประเทศสหรัฐอเมริกาที่อยู่สุดปลายโลกจริงๆ In all, there was nearly 1 million troops, but more than 500,000 troops came from the end of the world from the United States. ในสงครามมีทหารจากต่างชาติประมาณล้านคนครึ่งหนึ่งมาจากสหรัฐอเมริกาซึ่งถ้าเกิดดูอีกทีถ้าเกิดเอาอิสราเอลเป็นศูนย์กลางของโลกเนี่ยอเมริกาอยู่สุดปลายของโลกจริงๆ 31. Destruction of Iraq. ข้อที่36การล่มสลายของอิรัก This text says that this nation will destroy the whole land. ครับผมก็ในคำที่แบบว่าเพื่อทำลายในแดนทั้งหมดครับ And so these allied nations, they made about 100,000 aerial attacks against Iraq. กองทัพของสหประชาชาติก็มีการโจมตีทางอากาศกว่า 100,000 ครั้ง You cannot imagine how terrible this war was. มันเป็นเรื่องยากจะเข้าใจแล้วก็จินตนาการถึงความรุนแรงความโหดร้ายของสงครามครั้งนี้ได้ All was censored at that time, and you could not know the details. ทุกอย่างถูกทำลายแล้วก็ตอนนั้นเยอะมาก But now afterwards we know what happened, and it is inimaginable. ตอนที่เรารู้ว่ามันการทำลายนั้นมันเกินจินตนาการจริงๆ They used most terrible bombs like daisy cutters. ใช้อาวุธที่น่ากลัวอย่างเช่นเป็นคัตเตอร์ซึ่งเป็นอาวุธที่ทำลาย These are bombs that destroy by fire a whole region, and everything in this region is killed. เป็นอาวุธซึ่งสามารถเผาผลาญบริเวณกว้างได้แล้วทุกอย่างอยู่ในบริเวณที่มันเผาผลาญนั้นจะสูญสลายหมดเลย 32. Noise of war on the hills. ครับ32เสียงของสงครามบนภูเขา Most of these 40 allied troops of 40 countries, they were first stationed in Saudi Arabia along the frontier of Iraq. กองทัพจาก40ประเทศทั้งส่วนมากตอนแรกนะครับขึ้นมาตั้งฐานที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย And then they built up more than 10 different frontiers of 10 different parts of armies. ครับแล้วก็มาจัดทัพไปถึง10 หน่วยครับเป็น10 หน่วยจาก40ประเทศ And they entered about 10 of these parts entered directly into southern Iraq. แล้วก็มัน10 หัวแล้วก็พุ่งตรงหรือว่าเข้าสู่อิรักโดยตรง And they went over the hills in desert of southern Iraq. ซึ่งการที่เข้าไปสู่บุกประเทศอิรักได้ต้องผ่านเดินเขามากมาย And the soldiers of Iraq were stationed in Kuwait at that time, because they conquered before Kuwait. แล้วก็กองกำลังของอิรักแล้วก็ตั้งฐานที่คูเวต And the Iraqis thought they will attack from the sea in the south, but then they turned in the north and went into the back of the Iraqi army. เพราะว่าตอนแรกในกองทัพอิรักเนี่ยคาดว่ากองทัพของสหประชาชาติเนี่ยจะบุกมาทางทะเลแต่ผมว่ากองทัพของสหประชาชาติเนี่ยบุกจากทางบกซึ่งอยู่ด้านหลัง Now let's read Isaiah 34. ครับสำหรับอิสยาห์บทที่13นะครับข้อที่4ฟังเสียงอึกทึกบนภูเขาดังเสียงมหาชนล้นหลามฟังเสียงคลื่นโครมในหมู่อาณาจักรดังเสียงชุมชนประชาชาติ You see this multitude, the noise of a multitude on the mountains. ครับถ้าเกิดเราถือว่ามีของกำลังทหารเป็นพันคนขี่รถถังไปทางภูเขาครับที่มีเสียงกึกก้อง It was like one great people, but in fact it was a gathering together of many nations. เป็นเสียงที่แบบเหมือนมีประชาชนล้นหลามแต่จริงแล้วเป็นการรวมตัวกันของประเทศทั่วโลก In
there is an error, not from 34 nations, but from more than 40 nations. ครับจริงๆแล้วมีประเทศที่เข้าร่วมกว่า40ประเทศครับที่34, conquest of Babylonia, a shock for the world, 2003. ข้อ36การเข้ายึดครองบาบิโลเนียเป็นสิ่งที่ทำให้โลกตกตะลึงในปี 2003 I remember how I studied the Bible during Gulf War 1991. ผมเป็นที่ผมศึกษาพระพีในช่วงระบาดนี้เลย And I saw, wow, these things are fulfilled now. แล้วผมก็รู้สึกประทับใจว่าโอ้โหสิ่งต่างๆที่อยู่ในพระพีเนี่ยนะครับเติมเต็มในตอนนี้แล้ว But then the war was over. แล้วก็ตอนนั้นสงครามก็สิ้นสุดลง And so there are still more verses that are not yet fulfilled. ผมเห็นว่ายังมีข้อคัมภีร์หลายข้อที่ไม่ถูกเติมเต็ม And I said at that time, the war is not over. It will continue. แล้วผมก็พูดตรงนั้นว่าสงครามไม่จบมันยังต้องเดินต่อไป I remember how somebody talked to me and said, "Oh, now you are wrong. Now it's absolutely finished." ผมรู้สึกว่ามีหลายคนบอกว่าไม่จริงสงครามนี้จบแล้วผมบอกไม่สงครามยังไม่จบ And 12 years later was the second part of this war. แล้วก็12 ปีหลังจากนั้นเป็นช่วงที่2ของสงครามนี้ And now let's read Jeremiah 50:22-23. ครับจากพระธรรมเยเรมีครับบทที่50ครับมีเสียงโห่ร้องออกศึกในแดนเสียงแห่นาใหญ่หลวงคอนซึ่งทุกโลกทั้งโลกก็แหลกลานผลที่บาบิโลนถูกทิ้งร้างอย่างสิ้นเชิงในหมู่ประชาชาติ Is it also in time what an object of horror Babylon has become to the nations? Or is it like slightly different? บาบิโลน The nations are for nations it is Babylon is an object of horror. They are shocked. ก็ในพระพีคือกล่าวว่าการที่บาบิโลนถูกยึดครองเนี่ยทำให้โลกตกใจตกตื่น In 2003, it was different. ในปี 2003 แตกต่างกัน Millions of people went into the streets all over the world to protest against America. มีคนหลายล้านคนนั้นออกมาประท้วงการโดดเรื่องประท้วงอะไรกัน For them, Babylon had become an object of horror. And they said, "No, you should not go against Iraq." ตอนนั้นมีคนประท้วงว่าเราไม่ควรจะไปต่อต้านอิรักเลย I don't make politics here. ผมไม่อยากจะพูดถึงการเลยมากนะ I just want to show that this was foretold in the Bible that Babylon should become an object of horror for the world. จริงๆอยากจะแค่ย้ำว่า